วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษข้าพระบาทเพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระประมินทรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่ดิฉันพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการดูแลบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งที่จะใช้ในการพระราชพิธีนี้ทั้งหมดนะคะซึ่งมีความคืบหน้าอย่างมากในสำนักช่าง16กรมศิลปากรที่ศาลายานครปฐมนะคะวันนี้ดิฉันมาขอความรู้กับอาจารย์วิจิตรชัยวิชิตผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านช่างศิลปกรรมช่าง10หมู่ของสำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากรอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะที่พี่วิจิตรจะกรุณาแนะนำนะคะหลังจากที่เราดูความคืบหน้าไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนะคะเว้นช่วงมาร่วม 2-3 เดือนแล้วนะคะก็มาดูกันว่าตอนนี้งานศิลปกรรมที่สำนักช่าง10หมู่โดยพี่วิจิตรดูแลอยู่เนี่ยไปถึงไหนแล้วจุดแรกเลยที่เรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการพระราชพิธีแล้วก็เป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์ด้วยและในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9ก็ต้องเชิญออกใช้งานด้วยนะคะใช่ค่ะด้านหลังนี่คือพระที่นั่งราเชนทยานนะคะนี่คือพระที่นั่งราเชนทยานที่สร้างตั้งแต่สมัยไหนคะรัชกาลที่1เลยนะคะอันนี้เรียกว่าต้นรัตนโกสินทร์นะคะที่ใช้ในอดีตมาก็ในเรื่องของรูปแบบหรือรูปทรงก็จะมีความงดงามนะคะขององค์พระที่นั่งองค์นี้เป็นอย่างมากนะคะพระที่นั่งราเชนทยานนั้นใช้สำหรับอะไรคะค่ะถ้าในอดีตนะคะพระที่นั่งพระราเชนทยานนะคะถ้าเกิดว่าดูในประวัติศาสตร์หรือในพระราชประเพณีพระมหากษัตริย์เองก็ทรงเคยประทับในพระที่นั่งพระราเชนทยานองค์นี้นะคะในพระราชพิธีที่สำคัญค่ะค่ะก็แปลว่าเรียกขานนามว่าพระที่นั่งเนื่องจากเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยอดีตในกรุงรัตนโกสินทร์แต่ว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะเวลาในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพหรือพระราชทานเพลิงพระศพชั้นเจ้านายชั้นสูงชั้นเจ้าฟ้าอะไรต่างๆจะใช้ในการใดคะค่ะพระราชพิธีนะคะที่ในประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้นะคะก็จะใช้ในการอัญเชิญพระบรมอัฐินะคะในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเนี่ยค่ะที่จะเห็นมานะคะตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์จวบถึงรัชกาลที่8นะคะและปัจจุบันนี้เราก็จะเตรียมความพร้อมของพระที่นั่งพระราเชนทยานองค์นี้นะคะคือนั่นหมายความว่าเวลาที่มีริ้วขบวนพระราชอิสริยยศนะคะคุณผู้ชมที่ออกพระเมรุในวันที่ 26 ตุลาคม 2560 นี้ก็จะมีริ้วขบวนที่ยิ่งใหญ่สมพระเกียรตินะคะริ้วขบวนแรกเราอาจจะเห็นพระมหาพิชัยราชรถหรือราชรถต่างๆในริ้วนั้นแล้วก็อัญเชิญพระโกรธพระบรมศพสู่พระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวงจากนั้นก็เป็นการพระราชพิธีถวายพระเพลิงจนเสร็จสิ้นทีนี้ในวันรุ่งขึ้นพระที่นั่งองค์นี้จึงจะใช้งานอย่างนั้นนะคะนี่คือความหมายในการใช้งานใช่ไหมคะก็จะอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารหรือพระบรมอัฐิอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่คือหลังจากถวายพระเพลิงเสร็จแล้วค่ะนี่คือสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1แปลว่ายังคงสภาพเดิมหมดเลยเหรอคะค่ะความงดงามหรือว่ารูปแบบทางด้านศิลปกรรมไทยนะคะตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์อันนี้ยังคงอยู่นะคะคงสภาพแต่จะมีส่วนประกอบที่ชำรุดบ้างนะคะในเรื่องของลวดลายองค์ประกอบก็คือมีชำรุดบ้างค่ะบางส่วนงานแกะสลักประเภทไม่ว่าจะเป็นกระจังปฏิญาณหรืออะไรมันก็จะมีความชำรุดเพราะการพระราชพิธีตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์จนจบถึงปัจจุบันนะคะก็ย่อมชำรุดเราก็ทำการที่จะบูรณะและก็ซ่อมแซมแปลว่าก็ต้องบูรณะมาแล้วหลายครั้งหลายครั้งค่ะถึงได้ยังคงสภาพที่ยังแข็งแรงแล้วก็งดงามแบบนี้นะคะในส่วนที่ต้องเชิญมาบูรณะใหม่ที่สำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากรตอนแรกมาเป็นยังไงคะแล้วถึงตอนนี้ถือว่าบูรณะไปขั้นไหนแล้วคะพี่วิจิตรค่ะตอนแรกนะคะที่เราอัญเชิญมาในเรื่องของดูงานศิลปกรรมเพราะว่า
ผ่านการบูรณะมาหลายครั้ง เรื่องของการลงลักหรือว่าการปิดทองนะคะเราเห็นแล้วว่าทองอันนั้นนะคะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์พื้นผิวแต่ครั้งนี้เราทำให้สมบูรณ์ที่สุดและก็สวยงามที่สุดนะคะเมื่อได้บูรณะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นการปิดทองประดับกระจกอันนี้ถ้าเกิดปิดทองเราใช้รักนะคะแบบโบราณเอาเข้ามาดำเนินการในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเรื่องของการปิดทองก็ดีประดับกระจกก็ดีนะคะก็ได้ดำเนินงานก็ใกล้ที่จะสำเร็จแล้วนี่คือใกล้ นะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้ว ใกล้แล้วค่ะเหลือแต่เพียงลวดลายองค์ประกอบที่จะนำมาประกอบนะคะก็จะสมบูรณ์ค่ะ ค่ะ สิ่งที่จะต้องนำมาประกอบอีกก็คือมีอย่างแค่พนมอะไรต่างๆ ที่อยู่ในนี้ที่เห็นเจ้าหน้าที่กำลังทำกันอยู่นี่เกี่ยวข้องด้วยไหมคะ ค่ะก็จะ นี่ มี คือส่วนที่ ส่วน จะ ประกอบประดับ อ๋อ ตกแต่งนะคะในรายละเอียดนะคะ ค่ะ ตรงส่วนนั้น ค่ะ ค่ะ แต่มีรายละเอียดที่เราเหมือนกับต้องถอดหรือต้องแกะออกแล้วมาบูรณะแล้วกลับมาต่อใหม่อย่างนี้มีไหมคะ มีค่ะ อ๋อ มีหมดทุกส่วนนะคะ มีทุกส่วนเลย ที่เราต้องเชิญถอดส่วนประกอบหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบเครื่องยอดของชั้นหลังคาหรือแม้แต่บันแถลงนะคะ ค่ะ เราก็ต้องต้องถ ถ อ อ ด ด มา เอา ใหม่ห มาม ดเลย นะคะ แล้วก็แม้กระทั่งพื้นที่จะประดับกระจกนะคะ อันเนี้ยเรามาทำกันที่นี่นะคะที่ เรียก สำนัก ว่า ช่าง งา ศิ น ลป์ ละเอียดแล้วก็ ใช่ฝีมือ ทุกขั้นตอน ค่ะ แล้วก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญมาก ๆ ค่ะ เลยนะคะ ก็ถือว่างานนี้เป็นงานศิลปกรรมไทยชั้นสูงที่ ค่ะ เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นสมบัติของชาติเราตั้งแต่อดีตนะคะที่ใช้มา ค่ะ นะคะ ค่ะ ทีนี้ทราบว่าในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 มีองค์ที่สร้างใหม่ด้วยค่ะ ค่ะ นี่คือด้านนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ นี่คือ ก็ อะไร คือ คะ พระราเชนทยานน้อยนะคะ พระราเชนทรยานน้อย ค่ะ กำหนดให้เรียกว่าพระราเชนทรยานน้อย ค่ะ ไม่เรียกเป็นพระที่นั่ง ค่ะ เพราะอะไรถึงต้องเรียกต่างกันคะ เพราะพระราเชนทยานน้อยเนี่ยจะใช้อัญเชิญพระบรมราชสิริรังคารนะคะ ค่ะ ค่ะซึ่งถ้าเป็นพระที่นั่งเนี่ยพระมหากษัตริย์นะคะจะทรงเพลิงประทับ ค่ะ ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นพระบรมราชสิริรังคารที่จะใช้ในวันพระราชพิธี เพราะว่าพระราเชนทยาน้อยเนี่ยมีลักษณะในรูปทรงของบุษบกนะคะ ค่ะ ที่เราสร้างขึ้นมานี้นะคะ ค่ะ ค่ะก็ถือว่าจะใช้เป็นการที่ประดิษฐานสิ่งที่สำคัญที่สุดและก็สูงที่สุดที่คนไทยทั้งประเทศ ได้ถวายความจงรักภักดีนะคะ ค่ะ ให้ความสำคัญในครั้งนี้ ค่ะ ดังนั้นจึงต้องถอดแบบมาจากพระที่นั่งราเชนทรยานสมัยรัชกาลที่ ใช่ค่ะ 1 เหมือนเป๊ะเลยไหมคะอาจารย์ ค่ะถามว่าเหมือนเป๊ะไหมถ้ารูปทรงแล้ว รูปแบบเหมือนเลย ค่ะ ขนาด ขนาดอาจจะต่างกันนะคะ ยังไงคะ ค่ะ ดู เพ คา ราะว่า นดูอะไรต่างๆ ก็ดูเหมือนจะมี ค่ะ ขนาดเท่ากันเลยถ้ามอง ค่ะ ด้วยตาเปล่าอย่างนี้นะคะ ถ้าเราดูพระที่นั่งพระราเชนทยานนะคะ ในเรื่องของตัวฐานสิ่งที่จะรับตัว บุษบก พื้นนะคะบุษบกนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นทรงของจัตุรัสนะคะก็คือเป็นด้านเท่าแต่ลักษณะอันนี้จะเป็น ย่อ ผืน มุม ผ้าย่อมุมเหมือนกันค่ะ ค่ะ คือขนาดจะต่างกันตรงนี้ อ๋ออั อันนี้เป็นทรงบุษบกมีลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือ แต่นี่ ด้า เป็น น เท่า แต่นี่คือด้านเป็นผื พื้ น น ผ้า ผ้าใช่ค่ะของพระที่นั่งองค์นี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ คือ ค่ะ ตรงฐานจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ว่าองค์ที่สร้างใหม่ก็จะเป็นฐานแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ค่ะ ด้านเท่า ดูแล้วก็น่าจะย่อมลงกว่านิดนึง นิดหนึ่งค่ะ นิด ค่ะ เดียวนะคะ แล้วก็ แต่ว่าก็เข้ามุมและย่อมุมไม้12 เหมือนกัน ใช่ค่ะ ค่ะ แล้ แต่ วก็ ฐานเป็นฐานลายฐานสิงห์เหมือนกันไหมคะ เป็นฐานสิงห์เช่นเดียวกัน ฐานสิงห์ ค่ะ เช่นเดียวกันยอดบุษบกเหมือนกัน เหมือนกันค่ะ แต่อาจจะต่างอีกนะคะมีความต่างตรงที่การตั้งประดับด้วยกระจังประติยานนะคะ คือลักษณะรูปแบบจะคือต่างกัน ค่ะ ของพระที่นั่งพระราเชนทยานองค์นี้นะคะ ในเรื่องของกระจังปฏิญาณจะมีลักษณะเป็นกระจังรวนนะคะ ค่ะ แต่องค์นี้จะเป็นทรงตรง ค่ะ นะคะ เพราะว่ากระจังรวนทำไมถึงใช้กระจังปฏิญาณทรงรวน เพราะพระราชยานองค์นี้เวลาเคลื่อนเสด็จไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของกระจังที่ว่าตามรูลม
ตอนนี้องค์ที่สร้างใหม่คืบหน้าถึงไหนละคะเพราะดูอย่างนี้น่าจะยังต้องใช้เวลาอีกเยอะไหมคะ ก็ไม่มากละค่ะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็เตรียมงานไว้นะคะ ก็คือในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแกะสลักลวดลาย งานลงลักปิดทอง ตอนนี้ลงลักปิดทองก็คืบหน้าไปได้มากแล้วนะคะ ค่ะ ใน แต่ เรื่อง ที่ ขอ เรา ง ไม่ ราย เห็น ละเอียด เราไม่ ยั เห็น ง ขึ้นรูปทรง เพราะว่าแยกส่วน แยกส่วน อ กันทำค่ะ ด้วยเหตุที่แยกส่วนกันทำก็คือช่างเขาจะได้อะไรนะใช้เวลาในเรื่องของการทำงานของแต่ละคนแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเวลาที่จะดูในเรื่องของรายละเอียดได้อย่างเป็นพิเศษนะคะ ค่ะ อย่างดีนะคะ ค่ะ เพราะมันต้องใช้ช่างฝีมือที่มีความปราณีต ค่ะ เมื่อเข้าลงรักปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำลวดลายองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้มาประกอบนะคะเป็นพระราเชนทยาน ซึ่งจะเห็นความสำเร็จได้เมื่อลวดลายองค์ประกอบต่างๆ ได้ปิดทองประดับประจบเรียบร้อยแล้วนำมาประกอบนะคะเป็นพระราเชนทยานน้อย ก็จะสำเร็จนะคะเป็น ค่ะ รูปแบบ อย่าง ค่ะ ที่เราเห็นแยกกันอยู่ในอาคารแห่งนี้เนี่ยก็คือส่วนประกอบนี่เอง แยกส่วนที่เป็นเครื่องยอดก็มีแม้กระ ชั้ ทั่ น ง หลั เค ง รื่องยอด คา ก็มีหลายชั้น ค่ะ แยก ชั้นเชิง ชิ้น ก กัน ร หม อ ด น เลย ใช่ค่ะชั้น ค่ะ เชิงกรอนหลายชั้นก็ ค่ะ จะมีการปิดทองประดับกระจก ค่ะ นะไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังคาหรือว่าบันแถลง ค่ะ ตอนที่เราเห็นน่ะบันแถลงแต่ละตัวตอนที่เขาปิดทองนี่เขาแยกกันปิดนะคะ ค่ะ แต่ละ ค่ะ องค์แต่ตอนนี้ประกอบเป็นชั้นๆแล้ว ค่ะ นะคะ เริ่มมีความ ค่ะ คืบหน้านะคะ เหลือแต่เพียงให้ทุกชิ้นเสร็จสมบูรณ์สวยงาม ปิดทองประดับกระจกเหลืองอารามแล้ว ใช่ ก็เอามาประกอบขึ้นรูปเลย ซึ่ง ใช่ ใน ค่ะ ในส่วนขั้นปลายก็จะใช้เวลาไม่มากนักแล้ว ใช่ ใช่ไหมคะ ค่ะ พี่วิจิตรคะในอาคารนี้เรายังเห็นอีกบางส่วนนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู แต่ว่าถ้าถามในความรับผิดชอบที่พี่วิจิตรดูแลอยู่นะคะ ค่ะ ที่สำนักช่าง10 หมู่ นอกจากอาคารนี้แล้วยังมีส่วนไหนอีกคะที่อยากจะรายงานความคืบหน้าให้ประชาชนได้ทราบอะค่ะ ค่ะ ราชรถปืนใหญ่ ค่ะใช่ ทำอะไร ค่ะ บ้าง ตอนนี้ ถึงไหน ในเรื่อง แล้ว ของราชรถปืนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นงานแกะสลักลวดลายนะคะ ตอนนี้ในเรื่องของแกะสลักลวดลายก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้ว ถึงขั้นลงพื้นเตรียมพื้นสีนะคะสำหรับที่จะปิดทองแล้วค่ะค่ะ ของราชรถปืนใหญ่ อืมค่ะ เห็นว่าอย่างราชรถปืนใหญ่เองก็ตัวองค์ที่เป็นฐานล่างอยู่ ค่ะ ที่โรงราชรถแล้ว ใช่ค่ะ แต่ ค่ะ งานศิลปกรรมก็ยังคงอยู่ที่นี่ ก็มีบางส่วนค่ะ ที่ยังดำเนินงานอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ ค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะนำไปประกอบเช่นกันค่ะ ค่ะ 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 เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาจะไปดูอีกส่วนงานหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์วิจิตรดูแลรับผิดชอบอยู่ แล้วก็มีบรรดาเจ้าหน้าที่ของสำนักช่าง10 หมู่รวมไปถึงจิตอาสายังคงช่วยงานกันอยู่ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะถวายงานอย่างสมพระเกียรติกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะดิฉันยังคงอยู่ที่สำนักช่าง10 หมู่กรมศิลปากรที่ตำบลสารยานครปฐมค่ะ อยู่กับอาจารย์วิจิตรชัยวิชิตผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านช่างศิลปกรรมช่าง10 หมู่ของสำนักช่าง10 หมู่กรมศิลปากรค่ะ มาถึงจุดนี้อยู่ในอาคารหลังเดิมเลยค่ะ ที่เราไปดูการบูรณะปฏิสังขรณ์พระที่นั่งราเชนทรยาน แล้วก็การก่อสร้างพระราเชนทรยานน้อย องค์ใหม่ขึ้นมาเห็นความคืบหน้าและพอมาอีกด้านหนึ่งก็มาอยู่ตรงนี้นี่เป็นงานผ้า ค่ะ เราเรียกว่าอะไรนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นงานผ้าลายทองแผ่ลวดก็คือพระวิสูตรนะคะผ้าม่าน
บุษบกพระมหาพิชัยราชรสค่ะ นี่คือผ้าม่าน ค่ะ บุษบกพระมหาวิชัยราชรส ค่ะ ค่ะ ซึ่งเป็นการทำผ้าที่เรียกว่าผ้าลายทองแผ่ลวด ใช่ ห ค่ะ มายความว่ายังไงคะผ้าลาย ค่ะ ทองแผ่ลวด การทำผ้าลายทองแผ่ลวดเนี่ยมันก็จะมีกรรมวิธีแบบโบราณ ค่ะ ผ้าลายทองแผ่ลวดเนี่ยมันจะมีขั้นตอนเยอะนะคะ ค่ะ ไม่ว่าเริ่มจากช่างเขียนช่างแกะสลักที่จะต้องมาตอกฉลุนะคะกระดาษ แล้วก็จะมีการลงลักษณ์ปิดทอง แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการประดับกระจกนะคะ คือกระดาษที่ฉลุนั่นน่ะต้องปิดทองด้วย ใช่ค่ะ ต้อง มันก็ต้องเตรียม ลงรักปิดทอ ใช่ งด้วย ค่ะ แปลว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นลายทองที่แปะทับอยู่บนผ้าเนี่ย ค่ะ เป็นกระดาษและลงรักปิดทอง ใช่ค่ะ อัน มั นี้ ก็ จะ จะ มี มีเนื้อหนาขึ้นมา ใช่ค่ะค่ะ เมื่อลงรักปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังมีการประดับกระจกทางด้านหลังนะคะเขาเรียกสอดแววนะคะ ที่เราเห็น แวว เป็นกระจ ราก ย อย่างนี้ ใช่ คือ ค่ะ ใช้แปะจากด้านหลังขึ้นมาเหรอคะ ใช่ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะคือประดับนะคะประดับ เรียกว่าอะไรนะคะ ประดับกระจกนะ เรีย คะ กว่าประดับกระจก ค่ะ ค่ะ ก็จะแวววาวขึ้น อยู่ มา ข้างหลัง นี่คืออยู่ข้างห ค่ะ ลัง อยู่ข้างหลั ติ ง ดแล้วขึ้นให้มัน ค่ะ ทะลุขึ้นมา ค่ะนอกจากนั้นอันนี้แล้วยังไม่พอนะคะ มันก็จะต้องมีการกรรมวิธีวางผ้าแล้วก็สอดลายผ้าของแต่ละสีนะคะที่จะประดับตกแต่งตรงนี้ พอสอดซ่าผ้าเรียบร้อยแล้ววางผ้าเรียบร้อยแล้ว เรายังมีขั้นตอนของการเย็บผ้าลายทองแผ่ลวดที่จะต้องใช้เส้นไหมสีทองเนี่ยนะคะ แล้วก็ ขั้นตอน ใช้ เยอะมาก เยอะมากแหละค่ะ แล้วก็ต้องใช้กรรมวิธีของการเย็บ แต่ละชิ้นเนี่ยช่างก็จะต้องอะไรนะคะ เย็บแบบไข้หลาย ในเรื่อง โอ้โห การวางผ้า การขึงลงบนเฟรม อันนี้เหมือนกับปักนะคะผ้าลายทองแผ่นลวด ก็คือเย็บจากด้านหลังใช้ได้ทั้งสองทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ค่ะ ที่เป็นไหมทองที่เห็นว่าลายทองแผ่นลวด อันนี้นะคะ ก็จะวางไปตามลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งผืนเนี่ยในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาที่สูงมากอะค่ะเยอะแล้วก็ใช้คนเป็นจำนวนมาก ใช่ค่ะ คือมันเป็นงานที่ทำด้วยมือทั้งหมดนะคะ แล้วเย็บเนี่ยเย็บมือทั้งหมด เดี๋ยวจะขออนุญาตดูใกล้ๆเนี่ยนะคะ คือลายทองแผ่ลวดนี่เหมือนเป็นดิ้นได้ายทอง เป็นดิ้นไหมคะหรือเป็น ค่ะ ได้ายทองเฉยๆ เขาจะเป็นไหมอะไรนะคะเขาเรียกไหมกิมเจงนะคะ ที่เป็นได้ายสีทอง จะ เนี่ย มีค ค่ะ วามเหนียวหน่อย ค่ะค่ะ แล้วก็เป็นสีทอง ส่วนประกอบ มัน ใช่ เหมือนโลหะ โล เลย หะ แต่จริง ใช่ ๆมันคือเป็นได้าย ค่ะเขาจะมาผลิตนะคะเป็นค่ะ เป็นผลิตเป็นไหม ค่ะ ทอง แบบ ขึ้นมา แบบโลหะเนี่ยค่ะ ทีนี้ ค่ะ ถ้าเรา เป็นไหม มอง กิม จาก เจง ถ้าเรามองจากด้านหน้าอัดหน้าตรงเนี่ยนะคะ คือมันก็เหมือนกลายเป็นโลหะสีทองไปเลย นี่ก็คือเป็นภูมิปัญญาโบราณที่ต้องทำแบบนี้ ใช่ นั่นประกอบด้วยกระดาษลงรักปิดทองฉลุลาย ติดกระจกขึ้นมาให้แวววาวก่อน ค่ะ ใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยตัดผ้าว าง ตามขนาด ผ้า แล้ว ค่ะ ผ้าเนี่ยก็มีหลายสีด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่าสีทองขนาดเท่าไหร่ แล้วก็มาคลิป แดงเท่าไหร่ขาวเท่าไหร่เขียวเท่าไหร่อีก ใช่ค่ะค่ะ อันนี้เป็นรายละเอียดเลย จากนั้น นะคะ เย็บเนี่ยค่ะปักตรงเนี้ยทองแผ่ลวดเนี่ยให้มันตรึงอยู่กับเนื้อผ้า ค่ะ แล้วก็เนาสุดขอบแล้วคิดดูว่าลายกระหนกอะไรต่างๆ ที่ละเอียดขนาดนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาขนาดไหนถึงกว่าจะสุดเหมือนอย่างนี้ย ค่ะ โอ้โห ค่ะ อันนี้ต้องใช้ทั้งจำนวนคน แล้วก็ใช้ฝีมือ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในเรื่องของการทำงานของแต่ละชิ้น แต่ละผืนกว่าจะได้ผืนผ้า พระวิสูตรที่เป็นพระม่านบุษบกพระมหาพิชัยราชรส นี่ยาวเท่าไหร่คะเนี่ย ค่ะ หลายเมตรอยู่เหมื ค่ะ อนกัน หลายเม็ดอยู่ แล้วก็ต้องใช้ทั้งสี่ด้าน ใช่ค่ะก็คือสี่มุมนะคะ สี่มุม ของบุษบ ของบุ ก ษบก ก็คือ พระม พ หา ม่าน วิชัยราชรส สี่ผืนก็ต้อง ใช้อย่าง ถือว่า นี้สี่ สี่ ผื ผื น นใช่ค่ะ พอสี่ผืนเสร็จปุ๊บไปประดับอยู่บนบุษบกพระมหาพิชัยราชรสแล้วก็ต้องมีสายรัดพระวิสูตรหรือสายรัดม่าน ค่ะพระวิ ทำ สูตร จากคือหนิงเห็นเป็นปีกแมลงทับ มีค่ะ อันนี้ก็จะประดิษฐ์เป็นลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ต้อง มีการ ทำสีเส้น ร้อยใช่ค่ะ เป็นองค์ประกอบ ละเอียด ที่จะใช้ในการพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะ ค่ะ วั
วัสดุที่ใช้ของสายรัดพระวิสูตรใช้วัสดุอะไรเหรอคะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นมีทั้งคริสตัลด้วย แล้วก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นลวดลายเล็กๆ ที่เป็นโลหะ แล้วก็จะมีปีกแมลงทับอันนี้เป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ พอมีพระวิสูตรหรือว่าม่านพระมหาพิชัยราชรสแล้ว มีสายรัดพระวิสูตรที่วิจิตรบรรจงอย่างนั้นแล้วนะคะ เรายังเห็นลักษณะงานผ้าซึ่งเป็นผ้าลายทองแผนลวดในชิ้นงานอื่นอีกอย่างเช่นข้างหลังนี่อะไรคะ ค่ะอันนี้ธงสามชายประจำงอนราชรสค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีทั้งพระมหาพิชัยราชรสและก็ราชรสน้อยนะคะ ที่จะใช้ในการพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะ ค่ะ ก็คือสิ่งที่ประดับก็คือรถแต่ละองค์ก็จะมีธงอยู่3คันนะคะ3ธงด้วยกันนะคะ ค่ะ แปลว่าก็จะต้องใช้6ธง ก็คือของพระมหาพิชัยราชรส ค่ะ 3ธงแล้วก็ราชรสน้อยอีก อีก3ธง 3นะคะค่ะ แต่ว่าดูเหมือนจะทำสำรองด้วยใช่ไหมคะหรือว่า จะเป็นของเวชยันต์ อ๋อ ตัดราชรสอันนั้นเราก็เมื่อการพระราชพิธีที่เราทำในครั้งเนี้ย ค่ะ เราก็จะได้ดูแลราชรสองค์ที่มีอยู่ในโรงราชรสไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ แปลว่าเวชยันตราชรสไม่ได้ใช้ในการพระราช ไม่ได้ พิธี ใช้ค่ะไม่ แต่ ได้ ก็ ใช้ สร้าง ดู ข่าว แล เดียวกันเลย ใช่ค่ะ เพราะไหนๆสร้างแล้วบูรณะแล้วอันไหนที่สร้างเสริมได้ก็สร้างไปเลยอย่างนั้น ค่ะ ใช่ไหม ใช่ คะ ค่ะ ถือว่า ก็ เป็ ดู น แล คราวบูรณะครั้งใหญ่ ค่ะค่ะ ค่ะ จากธงประจำงอนราชรสแล้วด้านหน้าที่เราเห็นอีก ค่ะฉัตรประจำเบญจา ฉัตรเบญจา ค่ะฐานเบญจาราชรสนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ทำด้วยผ้าลายทองแผ่ลวดเช่นเดียวกัน อันนี้เฉพาะพระมหาพิชัยราชรสไหมคะหรือว่าราชรสน้อยด้วย ราชรสน้อยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ค่ะ คือจะไม่ ไม่ใช่แบบ ไม่เหมือนแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะของ แปล ราช ว่าร สน้อย ทั้งหมดที่เรา อันนี้ เห็นรายรอบเราเนี่ยนะคะ ส่วนสำคัญเลยเนี่ยเป็นองค์ประกอบของพระมหาพิชัยราชรส ใช่ค่ะ ซึ่ง ค่ะ ก็เป็นพระบรมราชอิสริยยศสูงสุด แล้วก็ ใช่ อยู่ในริ้วขบวนสำคัญก็ ค่ะ คือการอัญเชิญ พระโกฐพระบรมศพออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะคะ แล้วก็ไปสู่พระเมรุมาตรแต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าพูดถึงในริ้วขบวนมีแยกย่อยอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่าพระมหาพิชัยราชรสนั้นไม่ได้ไปอยู่ที่ประตูพระบรมมหาราชวังโดยตรง แต่ว่าไปอยู่ที่พระพลายกตรงแยกวัดโพธิ์ ค่ะ แล้วถึงจะเข้าพระเมรุมาตรนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นริ้วนั้นที่เราจะได้เห็นองค์พระมหาพิชัยราชรสซึ่งทำให้เราจะได้เห็นองค์ประกอบต่างๆ ที่พี่วิจิตรอธิบายในวันนี้ ค่ะ ในวันออกพระเมรุ ค่ะ 26 ตุลาคม มีส่วนอื่นอีกไหมคะที่ทางส่วนงานของพี่วิจิตรได้ดูแลอยู่ แล้วก็อยากจะรายงานประชาชนให้ทราบความคืบหน้าค่ะ ค่ะก็ยังมีอีกนะคะ ค่ะ อย่างเช่นราชรถปืนใหญ่ที่จะใช้ในการจัดริ้วขบวนนี้เช่นกันค่ะตอนนี้ขณะนี้นะคะสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดสร้างหุ่นฐานสิงห์นะคะที่จะเป็นส่วนเชิญพระโกฐนะคะของราชรถปืนใหญ่ ขณะนี้อยู่ในขั้นของการเตรียมพื้นสีนะคะเพื่อที่จะลงลักปิดทองด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้พูดถึงงานศิลปกรรมนะคะ จะมีกรอบกำหนดระยะเวลายังไงคะ อะไรจะทยอยเสร็จก่อน อะไรจะทยอยเสร็จขั้นปลายที่สุดคะ ค่ะในเรื่องของการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถและพระราชยานในครั้งนี้นะคะ ในเรื่องของการดำเนินงานนะคะกรมศิลปากรก็ได้เตรียมงานตั้งแต่เริ่มมกราคมจนถึงปัจจุบันนี้ก็สิงหาคมนะคะในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมเนี้ยก็จะทยอยของความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นพระมหาพิชัยราชรสก็ดีนะคะราชรสน้อยก็ดี หรือพระราชยานที่จะใช้อย่างพระที่นั่งพระราเชนทยานและพระราเชนทยานน้อยนะคะองค์ประกอบโดยรวมนะคะของงานศิลปกรรมไทยที่เราดำเนินงานในครั้งนี้ก็คาดว่าจะค่อยๆทยอยความสำเร็จนะคะแต่อาจจะมีการเก็บประกอบส่วนประกอบเล็กๆปลีกย่อยซึ่งในเดือนกันยายนนะคะก็เราคิดว่าน่าจะพร้อมทั้งหมดค่ะ ค่ะ จนถึงทุกวันนี้ยังเห็นมีจิตอาสามาช่วยงานกันอยู่อย่างคึกคักก็คือจะต้องช่วยกันจนสำเร็จเสร็จสิ้นเลยใช่ไหมคะ ค่ะจิตอาสาที่มาช่วยงานของก
กรมศิลปากรในครั้งนี้นะมีมาเป็นจำนวนมากนะคะ ในแต่ละท่านเนี่ยก็มีจิตมุ่งมั่นที่จะถวายงานแก่พระองค์ด้วยแรงกล้าพละกำลัง และก็มุ่งมั่นที่จะทำงานถวายในครั้งนี้นะคะ เมื่อเสร็จงานอีกด้านหนึ่งแล้วไม่ว่าจะเป็นการโกกฉลุลายไม้จันทร์ท่านก็ยังเข้ามาช่วยในเรื่องของการดำเนินงานของงานประณีตศิลป์ในส่วนการทำราชรถก็ดีนะคะ ในเรื่องของการปิดทองประดับกระจกก็ดี คือหมาย คือ ควา ทุ ม ก ว่า อย่าง จิตอาสาแต่ละท่านเนี่ยพอได้รับมอบหมายแต่แรกอย่างหนึ่งพองานนั้นเสร็จก็ยังไม่กลับนะคะ ไม่ ย้ายงานไปเป็นจิต ไม่ อาสาช่วยส่วนงานอื่นต่อไป ใช่ อีก ค่ะ คือมาด้วยจิตวิญญาณของศิลปินที่อยากจะทำงานถวายอย่างแท้จริง ใช่ คงจะ ค่ะ อยู่กันไปแบบนี้ ค่ะ จนกระ จ ทั่ง นสำเร็จ สำเร็จเสร็จ ค่ะ ทุกส่วนนะคะ ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่วิจิตรมากๆนะคะ ค่ะ ที่กรุณาแนะนำแล้วก็รายงานความคืบหน้า ให้ทางรายการได้เป็นสื่อกลางให้ประชาชนได้ทราบนะคะ ค่ะ ว่าจุดไหนไปถึงไหนอย่างไรแล้ว โอกาสหน้าจะมาขอความรู้แล้วมาติดตามอีกนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ยินดี ขอบพระคุณ ค่ะขอบ มา คุณ กๆ ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถราชยาน แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ ที่ทรงคุณค่าเป็นมรดกแห่งศิลปกรรม แห่งแผ่นดินไทยที่เราได้มาชื่นชมกันในวันนี้นะคะ ทุกคนยังคงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานกันตามกรอบเวลาที่กำหนดอย่างเต็มที่จนกว่าจะถึงการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะวันนี้อาจารย์วิจิตรชัยวิชิตและที่ชลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ